มือสั่นเพราะว่ามือสั่นเพราะว่าถือน้ำด้วยเพราะว่าสั่น1 2แคบไปปะวางเลยปะวางแล้ววางขูดเท่าอ่ะโหงแน่ๆใช่เลโก้ก็เปิดนิดเนี่ยเลโก้อยู่กลางเต็มมากเลยเลโก้อยู่กลางฝั่งไหนไม่ออกอีกไหมขโมยเตะเจ้าเลยพูดเลยดีวะไม่กล้ากดคลิปทิ้งเลยเมื่อกี้